กลางคืนถนนเปลี่ยวที่ตัดผ่านป่าช้าเก่าไม่มีใครกล้าจอดรถรับคนแปลกหน้าตรงโค้งนั้นอีกแต่เสียงเล่าจากชาวบ้านยังคงดังบางคืนจะได้ยินเสียงกระซิบและไม่มีใครรู้ว่าคนที่เห็นยังเป็นคนอยู่จริงหรือไม่คืนเดือนมืดถนนเส้นเล็กๆที่ตัดผ่านป่าช้าเก่าไผ่โบกพลิ้วไหวในลมเย็นต้นตาลโปร่งเงาดำเท่านั้นที่ยืนเฝ้าดูคนผ่านไปไม่มีใครอยากขับผ่านมันกลางดึกแต่ในคืนนั้นมีคนคนหนึ่งจำเป็นต้องกลับบ้านทางนี้เขาเป็นชายวัยกลางคนขับรถช้าๆผ่านโค้งเปลี่ยวไฟหน้ารถส่องให้เห็นหมอกบางๆลอยต่ำเหมือนผ้าขาวพลิ้วไหวเงาไผ่ดูเหมือนมือยาวๆที่พยายามคว้าตัวรถและแล้วเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งชายหนุ่มแปลกหน้าในเสื้อสีซีดยืนโบกมือก้มหน้าอยู่ข้างถนนตัวเปียกผมปลกหน้าเหมือนเพิ่งผ่านฝนมาจะไปไหนครับ ข้างหน้ามีคนรออยู่ตลอดทางรถเงียบผิดปกติอากาศหนาวขึ้นจนชายคนขับรู้สึกขนลุกไอน้ำลมหายใจเกาะกระจกหน้ารถเป็นหยดเล็กๆและมีกลิ่นอับเปียกคล้ายโคลนหรือกลิ่นซากเน่าที่ลอยอบอวนทั่วรถเขามองกระจกหลังเห็นคนแปลกหน้านั่งก้มหน้าไม่เคลื่อนไหวไม่พูดสักคำใบหน้าซีดขาวแต่ใต้ผมเปียกนั้นกลับมีอะไรบางอย่างแปลกๆเหมือนผิวหนังที่เริ่มบวมตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกว่าผมอาจไม่ควรจอดรับเขาขึ้นมาแต่ใจสงสารมันทำให้ผมคิดไม่ออกถึงช่วงโค้งถัดไปชายคนขับเหลือบมองกระจกหลังเบาะหลังว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ยังมีน้ำเปียกเป็นรอยบนเบาะผ้าเขาช็อกมือสั่นจนบังคับพวงมาลัยแทบไม่อยู่รีบจอดรถเปิดประตูลงมาดูรอบเฮ้ยขวดแล้วหายไปไหนวะเฮ้ยอะไรวะรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองป่าไผ่ดูเหมือนกำแพงสูงล้อมรอบแสงจันทร์ลอดใบไผ่ทำให้เงาเต้นระบำแปลกตาไม่มีใครไม่มีรอยเท้ามีแค่ความเย็นเยือกและความเงียบที่บีบหัวใจรุ่งเช้ามีคนมาพบศพของชายคนขับนอนตายข้างถนนจุดนั้นใบหน้าซีดเซียวตาเบิกค้างเหมือนเห็นสิ่งน่าสยดสยองแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกยิ่งกว่าคือข้างๆศพของเขามีศพอีกศพหนึ่งนอนอยู่เป็นชายเสื้อสีซีดใบหน้าบวมอืดเหมือนตายมาแล้วหลายวันผิวหนังเริ่มเปลี่ยนสีหมอบอกว่าศพชายเสื้อซีดตายก่อนหน้าแต่กลับมาโผล่ข้างๆศพใหม่ที่เพิ่งตายเมื่อคืนเขาว่าผีตายโหงตรงนั้นมันเหงาเลยดักให้คนดวงตกที่ใกล้จะตายไปอยู่เป็นเพื่อนไหนจะเมื่อปีที่แล้วมีคนหายตัวไป3 คนทั้งหมดเป็นคนที่ใจดีชอบจอดรับคนเดินทางตอนนั้นเห็นรถยนต์คันนั้นเองนะไฟหน้ารถส่องแสงวิ่งไปตามถนนช้าๆเหมือนมีอะไรในรถแต่พอมาถึงโค้งนั้นแสงไฟมันดับเลยแล้วเขาไม่เห็นรถผ่านไปอีกเลยนับจากวันนั้นไม่มีใครกล้าจอดรับคนโบกรถตรงโค้งป่าช้าอีกเลยแต่ถึงอย่างนั้นยังมีเสียงเล่ากันว่าบางคืนจะได้ยินเสียงคนพูดเบาๆมาจากไกลๆข้างหน้ามีคนรออยู่อย่าไว้ใจความสงสารในที่เปลี่ยวเพราะบางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นคนอาจเป็นเพียงความตายที่เราพาคุณไปอยู่เป็นเพื่อนและความเหงาของผู้ตายมักจะหาเพื่อนใหม่ในยามค่ำคืนจบแล้วจ้าโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป